ณตรอกแคบอันสกปรกของเมืองหลวงที่เสื่อมโทรมแสงแดดส่องลงมาไม่ถึงพื้นดินกลิ่นเหม็นอับของน้ำคร่ำคละคลุ้มหม้ออูเฉิงชายตาบอดในชุดเทาสอมซ่อนั่งพิงกำแพงอิฐเก่าหมวกฟางปีกกว้างบดบังใบหน้าครึ่งบนนิ้วมือที่หยาบกร้านกรีดกรายลงบนพินไม้เจ็บสายบรรเลงเพลงเศร้าส้อยเพื่อแลกเศษเงินจากผู้คนที่เดินผ่านไปมาห่างออกไปไม่ไกลบรรยากาศเงียบสงบถูกทำลายลงผลักไอเด็กขอทานสักกระปรกกล้าล้วงกระเป๋าข้าหรือขุนนางเจ้าชายร่างท้วมในชุดผ้าไหมสีมรกตตวาดลั่นใบหน้ายิงยโสแดงก่ำด้วยความโกรธเบื้องหน้าของเขาคืออาซินเด็กหนุ่มผมเกรียนวัย18 ปีร่างกายผอมเกรงเต็มไปด้วยฝุ่นดินถูกลูกเตะของนักเลงคุ้มกันอัดจนล้มกลิ้งไปกับพื้นทว่าในมือของเด็กหนุ่มกลับกำป้ายหยกดำที่ล้วงมาได้ไว้แน่นราวกับครีมเหล็กตีจนกว่ามันจะคายหยกของข้าออกมาขุนนางเจ้าสั่งการเสียงเหี้ยมนักเลงชะกันรอยสัก3 คนพุ่งเข้ารุมกระเทือบอาซินทั้งหมัดเท้าและด้ามกระบองไม้กระหน่ำฟาดลงบนหลังและซี่โครงของเด็กหนุ่มอย่างทารุณเลือดสีสดไหลกลบปากและจมูกทว่าสิ่งที่ผิดปกติคือความเงียบอาซินไม่ร้องครวญครางไม่ส่งเสียงขอความเมตตาแม้แต่แอะเดียวเขานอนขดตัวกอดปลายหยกดำไว้แน่นดวงตาที่เหมือนหมาป่าบาดเจ็บจ้องเขม็งไปยังขุนนางเจ้าด้วยความอาฆาตในมุมมืดหม้ออูเซิงหยุดนิ้วที่กำลังดีดพินหูของเขาสัมผัสได้เสียงกระดูกที่ร้าวเสียงเนื้อที่ถูกกระแทกและเสียงหัวใจของเด็กหนุ่มที่เต้นช้าแต่ว่าหนักแน่นไร้ความกลัวอดทนได้ดีหม้ออูเซิงพึมพำเบาๆใต้หมวกฟางนักเลงคนหนึ่งชักดาบออกจากฝักปากแข็งนักใช่ไหมนั้นข้าจะตัดแขนแกทิ้งซะเสี้ยววินาทีก่อนที่คมดาบจะตวัดลงตึงหม้ออูเซิงดีดสายพินเส้นที่4เพียง1 ครั้งเสียงนั้นแผ่วเบาราวกับใบไม้ร่วงแต่สำหรับอาซินผู้มีเนตรปราณภาพที่เขาเห็นกลับกลายเป็นความตื่นตะลึงคลื่นพลังสีแดงฉานรูปจันทร์เสี้ยวพุ่งแหวกอากาศออกมาจากปลายนิ้วมือของชายตาบอดมันตัดผ่านฝุ่นละอองและพุ่งทะลุร่างของนักเลงทั้ง3รวมทั้งคุณนางเจ้าไปอย่างเงียบเชียบไม่มีแผลเปิดไม่มีเลือดสาดกระเซ็นร่างของนักเลงที่กำลังง้างดาบแข็งทื่อดาบร่วงหล่นจากมือก่อนที่พวกมันทั้ง3และขุนนางเจ้าจะล้มตึงกระแทกพื้นสิ้นใจขาที่ในพริบตาปราณสะท้อนวิญญาณทำลายหัวใจของพวกมันจนแหลกเหลวจากภายในตรอกแคบตกอยู่ในความเงียบงันมีแต่เสียงลมพัดผ่านหม้ออูเซิงค่อยๆลุกขึ้นยืนสะพายพินไม้เก่าคร่ำครื้ขึ้นหลังแล้วหันหลังเดินจากไปอย่างเชื้อราวกับเมื่อครู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาซินที่นอนจมกองเลือดหอบหายใจรวยรินเขามองทะลุความมืดเห็นออร่าลมปราณสีแดงที่แข็งแกร่งและงดงามที่สุดแผ่ออกมาจากแผ่นหลังของชายตาบอดผู้นั้นอาซินกัดฟันยันกายที่บอบช้ำขึ้นจากพื้นดินกำป้ายหยกดำไว้แน่นแล้วก้าวเท้าเดินตามหลังเงาของชายพเนจรไปอย่างเงียบๆตลอดเส้นทางออกจากเมืองหลวงอันโสมมสู่ป่าไผ่ชานเมืองที่แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าแสงสนธยาอาบย้อมป่าไผ่ชานเมืองให้กลายเป็นสีส้มหม่นเสียงใบไผ่เสียดสีกันดังกล่าวเมื่อสายลมพัดผ่านหมออูเซิงเดินทอดน่องอย่างเนิบหนาบไม้เท้าในมือไม่ได้เคาะพื้นเพื่อคลำทางแต่แผ่นหลังที่แบกพิน7 สายกลับตั้งตรงสง่างามห่างออกไป5 ก้าวอาซินกับเพลกตามมาเงียบๆรอยเลือดบนใบหน้าเริ่มแห้งกรังมือข้างหนึ่งกำป้ายหยกดำไว้แน่นในอกเสื้อแววตาดุดันเหมือนหมาป่าระแวดระวังจ้องมองแผ่นหลังของชายตาบอดไม่วางตาจู่ๆหม้ออูเซิงก็หยุดเดินเขายกมือขึ้นดันขอบหมวกฟางเจ้าเป็นใบ้หรือไงไอ้หนูตามข้ามา30 ลี้ไม่ปริปากสักคำอาซินชะงักกลืนน้ำลายเหนียวลงคอข้าไม่รู้จะพูดอะไรเสียงของเขาแหบพร่าและแข็งกระด้างราวกับคนที่ไม่ค่อยได้เปล่งเสียงหมออูเซิงหัวเราะหึในลำคอหยกในอกเสื้อเจ้ากลิ่นคาวเลือดฟุ้งจนจมูกข้าแทบพังของพันนั้นเรียกมัจจุราชมาหาตัวได้ง่ายๆแต่ในเมื่อเจ้าใจเด็ดไม่ยอมร้องขอชีวิตข้าจะยอมให้เจ้าเดินตามชายพเนจรหักกิ่งไผ่แห้งโยนไปด้านหลังอาซินรับไว้ได้อย่างแม่นยำตาข้าบอดหูข้าได้ยินเสียงลมหายใจศัตรูแต่ข้ามองไม่เห็นเจตนาสังหารที่ถูกซ่อนไว้ชายกิ่งไม้นั้นค
าะไหล่ซ้ายข้า1 ครั้งแปลว่าศัตรูอยู่ซ้ายเคาะขวา2 ครั้งแปลว่าอยู่ขวาเคาะตรงกลาง3 ครั้งแปลว่ามันอยู่ข้างหน้าเข้าใจไหมอาซินมองกิ่งไม้ในมือก่อนจะพยักหน้าเงียบๆแล้วเคาะลงบนแผ่นหลังของหม้ออูเซิงเบาๆ3 ครั้งก๊อกก๊อกก๊อกดีหม้ออูเซิงคลี่ยิ้มเย็นเยียบงั้นก็เตรียมตัวซะมัจจุราชของเจ้ามาถึงแล้วบรรยากาศในป่าไผ่พลันเย็นเยือกแสงจันทร์ที่สาดส่องถูกเมฆดำบดบังสำหรับหม้ออูเซิงมันคือความเงียบที่ผิดปกติแต่สำหรับอาซินเนตรปราณของเขาเบิกกว้างในความมืดมิดเขามองเห็นเส้นสายปราณสีม่วงเข้มแผ่ซ่านไอพิษร้ายกาจไหลทะลักไปตามยอดไผ่ราวกับอสรพิษนับ10 ตัวพวกมันคือเงาโลหิตหน่วยลอบสังหารเสื้อแพรฟุบเสียงลมแหวกอากาศเบาหวิวเหนือหัวพุ่งลงมายังรวดเร็วนักฆ่าทิ้งตัวลงมาจากยอดไผ่กริดคู่เคลือบยาพิษสีม่วงเล็งตรงมาที่คอหอยของหม้ออูเซิงสัญชาตญาณทำงานเร็วกว่าความคิดอาซินกำกิ่งไม้ฟาดลงบนไหล่ขวาของชายตาบอด2 ครั้งติดกันก๊อกก๊อกหม้ออูเซิงไม่แม้แต่จะเงยหน้ามองเขาสะบัดมือขวาไปด้านหลังปลายนิ้วเกี่ยวเข้ากับสายพินเส้นที่5ตึงปราณสะท้อนวิญญาณคลื่นจันเสี้ยวอาซินมองเห็นคลื่นเสียงนั้นใบมีดพลังงานสีแดงฉานพุ่งสวนขึ้นไปบนฟ้าด้วยความเร็วเหนือเสียงชั่วคลื่นเสียงตัดทะลุร่างของนักฆ่ากลางอากาศจนขาดสะบั้นเป็น2 ท่อนเลือดสีดำพุ่งกระฉูดร่างขาดครึ่งร่วงตกลงมากระแทกพื้นดังกึ่งก้องยังไม่ทันได้หายใจเส้นปราณสีม่วงอีก4 สายก็พุ่งพรวดเข้ามาจากทุกทิศทางอาซินกำกิ่งไม้แน่นดวงตาจดจ่อกับการเคลื่อนไหวของเส้นปราณสีม่วงเขารัวจังหวะเคาะลงบนหลังของปรมาจารย์ตาบอดก๊อกซ้ายหม้ออูเซิงตวัดนิ้วคลื่นเสียงสีแดงพุ่งทะลวงกอไผ่ด้านซ้ายเจาะกะโหลกนักฆ่าจนสมองระเบิดก๊อกก๊อกก๊อกขวานิ้วกลางกรีดสายพินคลื่นกระแทกระเบิดต้นไผ่ฝั่งขวาจนหักโค่นล้มทับนักฆ่ากระดูกแหลกก๊อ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 กหน้านักฆ่าคนสุดท้ายพุ่งชาร์จเข้ามาตรงหน้าด้วยความเร็วสูงสุดอาซินเคาะรัวและแรงที่สุดหม้ออูเซิงกระตุกยิ้มวิปลาสวางมือทาบลงบนสายพินทั้ง7ก่อนจะดิดมันออกพร้อมกันตึงหนึ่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 งม่านคลื่นเสียงสีเลือดระเบิดออกไปด้านหน้าประดุจกำแพงมฤตยูร่างของนักฆ่าที่พุ่งเข้ามาปะทะถูกกระแทกจนอวัยวะภายในแหลกเหลวเป็นน้ำเลือดพ่นทะลักร่างปลิวละหลิวไปกระแทกโขดหินดับอนาถป่าไผ่กลับคืนสู่ความเงียบสงัดอีกครั้งมีแต่กลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งทว่ากลิ่นเลือดนั้นกลับเรียกเอาเมฆฝนทะมึมให้เคลื่อนตัวเข้ามาหยาดฝนหยดแรกตกกระทบใบไผ่ก่อนจะเทกระหน่ำลงมายังบ้าคลั่งหม้ออูเซิงตวัดเสื้อคลุมบังพินไม้ไปหาที่หลบฝนสายฝนหาใหญ่เทกระหน่ำลงมายังบ้าคลั่งล้างคราบเลือดในป่าไผ่จนหมดสิ้นท่ามกลางความมืดมิดและพายุฝนแสงตะเกียงสลัวทอประกายลอดออกมาจากโรงเตี้ยมฝนแดงโรงพักม้าสอมซ่อที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางหุบเขาหม้อบูเซิงดันบานประตูไม้ที่ดังเอียดอาดเดินเข้ามาแผ่นหลังที่แบกพินเปียกชุ่มตามติดมาด้วยอาซินที่เดินห่อไหลกอดอกเสื้อที่ซ่อนป้ายหยกดำไว้แน่นแววตาของเด็กหนุ่มยังคงดุดันและสอดสายไปทั่วบริเวณราวกับหมาป่าระวังภัยแหมแขกผู้มีเกียรติฝนตกหนักปานนี้เชิญพักผ่อนให้สบายเถิดเจ้าค่ะน้ำเสียงหวานหยดย้อยดังขึ้นพร้อมกับร่างเย้ายวนที่กรีดกรายออกมาจากหลังเคาน์เตอร์หงเหนียงเท่าแก่เนี้ยสาวสวยวัย30สวมชุดกี่เผ้าพาคลั่งลึกสีแดงสดปักลายดอกโบตันรูปร่างโค้งเว้าดึงดูดสายตาริมฝีปากท้าฉาดคลี่ยิ้มอย่างมีจริตหม้ออูเซิงนั่งลงที่โต๊ะมุมสุดในมุมมืดหมวกฟางปิดบังใบหน้าครึ่งบนเหล้าอุ่นๆซักป้านแล้วก็มันโถแห้งๆให้เด็กนี่อาซินนั่งลงฝั่งตรงข้ามดวงตาไม่ละจากหญิงสาวรูปร่างสะโอดสะอองไม่ใช่เพราะหลงไหลแต่เนตรปราณของเขากำลังทำงานหนักบรรยากาศรอบตัวผู้หญิงคนนี้มีเส้นสายลมปราณที่แผ่วเบาแต่เฉียบคมซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มไม่นานหงเหนียงก็เดินกลับมาพร้อมถาดไม้นางวางป้านสุรากระเบืองเคลียบลงบนโต๊ะพร้อมรินสุราสีใสลงในจอก2 ใบสุราหมักพิเศษดื่มแก้หนาวนะเจ้าคะท่านจอมยุทธนางยื่นจอกสุราไปจ่อตรงหน้าหม้ออูเซิง
ชายตาบอดเอื้อมมือไปรับจอกสุรา แต่เสี้ยววินาทีนั้นอาซินเบิกตากว้างสุดขีดเนตรปราณของเขามองทะลุจอกสุราสิ่งที่อยู่ภายในแพไอหมอกสีเขียวปนดำเข้มข้นน่าสะอิดสะเอียนไหลวนราวกับวิญญาณร้ายเพร่งอาซินไม่ลังเลยื่นมือออกไปปัดจอกสุราในมือม่ออูเซิงปลิวไปกระแทกผนังชาชาเสียงกัดกร่อนดังขึ้นทันทีเนื้อไม้ละลายกลายเป็นหลุมดำไม่เกรียมควันพิษสีเขียวลอยฟุ้งรอยยิ้มหวานหยดย้อยของหงเหนียงเหือดแห้งแววตาแปลเปลี่ยนเป็นความอำมหิตสุดขีดไอเด็กเวนเสือกไม่เข้าเรื่องพรุบหงเหนียงสะบัดแขนเสื้อพัดเหล็กเล่มงามถูกตวัดกลางออกคลีนลมปราณสีเขียวเข้มระเบิดออกจากร่างบ่งบอกถึงระดับปรมาจารย์สายลอบสังหารแกหนีไม่พ้นหรอกม่ออูเซิงส่งป้ายกมาซะพื้นที่ในโรงเตรียมนั้นแคบเกินไปม่ออูเซิงไม่สามารถใช้คลื่นเสียงระเบิดวงกว้างได้ชายตาบอดกดมือลงบนสายพินเหล้าของเจ้ารสชาติหมาไม่แดกเสียงของเจ้าก็น่ารำคาญปากดีนักหงเหนียงตวัดพัดเล็กยังรุนแรงฟุบฟุบฟุบเข็มพิษดอกเมนับ10พุ่งทะลวงอากาศเล็งเป้าที่จุดตายบนใบหน้าและหน้าอกของม่ออูเซิงด้วยความเร็วสูงอาซินมองเห็นเส้นปราณสีเขียวพุ่งปรี๊ดเข้ามาเหมือนฝูงแตนก๊อกก๊อกก๊อกอาซินเคาะโต๊ะรัวยิกบอกตำแหน่งม่ออูเซิงตั้งพินไม้ขึ้นเป็นโล่กำบังรัวกรีดนิ้วลงบนสายพินแนวตั้งตึ้งตึ้งตึ้งคลื่นเสียงสีแดงพุ่งสวนกลับไปปะทะกับเข็มพิษเกร่งเกร่งเกร่งเข็มพิษร่วงหล่นลงพื้นราวกับหาฝนทะลุแผ่นไม้กระดานบ้านะหงเหนียงกัดฟันทะยานร่างลอยข้ามโต๊ะพุ่งเข้ามาประชิดตัวผัดเหล็กในมืออาบด้วยปราณพิษสีเขียวมุ่งหมายจะปาดคอหอยชายตาบอดในระยะประชิดการต่อสู้ในที่แคบอันตึงเครียดเปิดฉากขึ้นทันทีเกรงเกรงเกรงเสียงประทะอันแหลมคมระหว่างพัดเหล็กอาบปราณพิษสีเขียวกับโครงไม้พิน7 สายดังกึกก้องแสบแก้วหูหมออูเซินตกเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างสมบูรณ์วิชาพินสะท้อนวิญญาณทรงพลังในระยะไกลแต่ในระยะประชิดเขาทำได้เพียงยื้อเวลาหมวกฟางปลิวหายไปเผยใบหน้าเรียบเฉยที่บัดนี้มีเหงื่อผุดพรายและเลือดซิบที่มุมปาก พินเน่าๆของแกใกล้จะพังทันทีแล้วหงเหนียงหัวเราะบ้าคลั่นทะยานร่างดุจผีเสื้อร่อนตวัดพัดเหล็กโจมตีจากมุมอับปราณพิษสีเข้มข้นพันธนาการรอบตัวชายตาบอดหมออูเซิงกัดฟันโคจรลมปราณเฮือกสุดท้ายกรีดนิ้วสร้างคลื่นกระแทกระยะประชิดปราณสะท้อนวิญญาณคลื่นกำปนาตตั้งคลื่นเสียงสีแดงฉานระเบิดออกแต่หงเหนียงจอมเจ้าเล่ห์คาดการไว้นางเอี้ยวตัวหลบอย่างพิสดารพลิกพัดเหล็กสวนเข้าไปแทงทะลวงช่องว่างเล็งตรงไปที่สายพินเส้นที่2ซึ่งเป็นแกนหลักในการควบคุมจังหวะเปรี้ยผลักพัดเหล็กกระแทกเข้าที่สายพินเต็มแรงตึงเสียงพินเพี้ยนแหลมบาดหูสายพินเส้นที่2ขาดสะบั้นปลายสายสะบัดกลับมาบาดนิ้วมือของม่ออูเสิงจนเลือดพุ่งกระฉูดคลื่นเสียงสีแดงแตกกระจายอย่างไร้ทิศทางเปิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่หน้าอกตายซะหงเหนียงง้างพัดเหล็กอาบปราณพิษพุ่งทะลวงเข้าใส่หน้าอกของม่ออูเสิงไม้ปลิดชีพในดาบเดียววินาทีแห่งความเป็นความตายเนตรปราณของอาซินที่แอบอยู่ใต้ซากโต๊ะทำงานหนักที่สุดในชีวิตเขามองเห็นเส้นสายลมปราณสีเขียวของหงเหนียงหมุนวนไปที่พัดเหล็กเพื่อเผด็จศึกแต่มันทำให้ปราณป้องกันที่ชีพจรฉี่เหมือนใต้ชายโครงซ้ายปรากฏเป็นจุดโหว่สีแดงโรดไร้การป้องกันสัญชาตญาณสัตว์ป่าระเบิดออกอาสิ้นกำมีดทำครัวทื่อๆสนิมเคราะห์ที่หยิบมาจากผืนแน่นดีดตัวออกจากซากโต๊ะพุ่งทะยานข้ามโต๊ะที่หักพังเข้าหาข้างลำตัวของหงเหนียงหมออูเซิงสัมผัสได้ถึงแรงลมและกลิ่นอายของเด็กหนุ่มปรมาจารย์ตาบอดตัดสินใจเดิมพันครั้งสุดท้ายใช้มือสายตะปบลงบนสายพินที่เหลือรัวนิ้มดีดบรรเลงเพลงพินที่ยุ่งเหยิงและสับสนที่สุดตึงแกรกตึงเสียงพินสับสนกึกก้องบดบังเสียงฝีเท้าและเบี่ยงเบนความสนใจของหงเหนียงหงเหนียงชะงักไปชั่วครู่และนั่นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตฟุบร่างของอาซินพุ่งประชิดข้างลำตัวในมุมอับสายตาเขาง้างมีดทำครัวทื่อๆสุดแขนก่อนจะแทงสวนเข้าไปเต็มแรงยาชัวมีดทำครัวทื่อๆแทงทะลวงผ่านจุดกี่เผาสีแดงสดคมมีดจมลึกเข้าไปในชีพจรฉี่เหมือนจนมิดดามอัก
หงเหนียงเบิกตาขวางด้วยความตลกตะลึงปราณพิษดับวูบลงทันทีเลือดสีแดงสดพ่นทะลักออกจากปากและบาดแผลนางเซถอยหลังมีดทำครัวปักค้างปางตายพัดเหล็กร่วงลงเหลือพื้นเป็นการประสานงานครั้งแรกที่สมบูรณ์แบบเสียงพิณที่บ้าคลั่งของอาจารย์บดบังวิถีมีดอันเฉียบคมของศิษย์ทั้งสองยืนหอบหายใจท่ามกลางซากโรงเตียนก่อนที่ม่ออูเซิงจะคว้าคอเสื้ออาซินรีบไปกลิ่นเลือดนางจะเรียกพวกมันมาอีกทั้งสองพุ่งตัวออกไปในความมืดที่ฝนเริ่มสาลงแสงเงินแสงทองจับขอบฟ้าทาบทับอารามร้างหลังเก่าที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาอันเงียบสงบม่ออูสึงนั่งพิงเสาไม้ผุนิ้วมือลูบคลำตามรอยแผลซิบที่นิ้วพินที่พาดอยู่ข้างกายบัดนี้เหลือเพียง6 สายอาซินนั่งคุกเข่าอยู่บนพื้นดินที่แห้งผากมือข้างหนึ่งกำป้ายหยกดำไว้แน่นเนตรปราณของเขาสอดสายไปรอบๆตรวจสอบกระแสพลังงานเอาหยกมาให้ดูหน่อยไอ้หนูเสียงแหบพร่าของม่ออูเซิงทำลายความเงียบอาซินเดินเข้าไปวางป้ายหยกดำลงบนฝ่ามือที่แบรอม่ออูเซิงรับหยกไปคลำดูด้วยความชำนาญขิวใต้หมวกฟางพลันขมวดเข้าหากันวาดลวดลายบนหยกนี่ลงบนดินให้ข้าดูทีอาซินหยิบกิ่งไม้แห้งบรรจงวาดลวดลายซับซ้อนที่เนตรปราณมองเห็นลงบนพื้นดินอย่างแม่นยำม่ออูเซิงก้มลงคลำรอยวาดบนดินด้วยนิ้วมือทันใดนั้นเขาพลันเบิกกว้างด้วยความตะลึงขึ้นนี่มันตราพยัคฆ์ทมิฬภาพความทรงจำในอดีตลังไหลเข้ามาภาพของแม่ทัพใหญ่อูกังร่างยักษ์เกราะเกล็ดมังกรดำถือง้าวพระจันทร์เสี้ยวยักษ์ตราพยัคฆ์ทมิฬส่องประกายบ่งบอกถึงอำนาจและความบ้าคลั่งแม่ทัพอูกังเขากำลังซ่องสุมกำลังกบฏป้ายกนี่คือรหัสลับสั่งการกองทัพหากมันไปถึงมือของเขาแผ่นดินจะลุกเป็นไฟเราต้องทำลายมันทว่าก่อนที่ม่ออูเซิงจะทันได้ลงมือฟุบฟุบฟุบเสียงลมแหวกอากาศดังกึกก้องม่ออูเซิงแกหนีไม่พ้นหรอกเสียงตะโกนกราดเกรี้ยวแฝงปราณฆ่าฟันดังก้องมาตามสายลมม่ออูเซิงกดนิ้วลงบนสายพินที่เหลือทั้ง6 สายพวกมันมาแล้วไอ้หนูเตรียมตัวซะอาซินกำมีดทำครัวทื่อๆในมือแน่นเนตรปราณมองเห็นเส้นสายลมปราณสีม่วงเข้มนก10 สายพุ่งพรวดเข้ามาจากทุกทิศทางพวกเงาโลหิตตามกลิ่นป้ายหยกมาถึงแล้วเราต้องสู้อาซินกล่าวเสียงแข็งกระด้างการปะทะอันดุเดือดเกิดขึ้นอีกครั้งเสียงพินบทขยี้ประสานกับวิถีมีดที่เฉียบคมจนฝูงนักฆ่าล้มตายเป็นใบไม้ร่วงเมื่อเห็นท่าไม่ดีและศัตรูมีจำนวนมากเกินไปม่ออูเซิงตวัดพินปลดปล่อยคลื่นกระแทกชุดใหญ่ซัดนักฆ่าที่เหลือกระเด็นไปก่อนจะคว้าแขนอาซินวิ่งทะลุลงวงล้อมออกไปทางหลังอารามมุ่งหน้าสู่แม่น้ำใหญ่ที่ตัดผ่านหุบเขาเบื้องล่างเพื่อตัดช่องทางการตามล่าสายน้ำกว้างใหญ่ดำทะมึนราวกับสัตว์ร้ายท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆฝนสีเทาลมพายุพัดกระหน่ำเรือสำเภาขนสินค้าขนาดยักษ์ที่ทั้งสองลอบขึ้นมากำลังโคลงเคลงกลางแม่น้ำเชี่ยกราดหวังจะสลัดการตามล่าของหน่วยเสื้อแพรทิ้งไว้เบื้องหลังทว่ามัจจุราชไม่ได้มีเพียงแค่กลุ่มนักฆ่าโฮกาสเสียงกลองศึกรัวกระหน่ำแสบแก้วหูจากหมอกฝนอันสลัวเงาเรือสำปั้นนับ10พุ่งแหวกคลื่นเข้ามาดักล้อมเรือสินค้าพวกมันคือสลัดแม่น้ำฝูงไฮยีน่าแห่งสายน้ำม่ออูเซิงกระโดดขึ้นมายืนกลางดาดฟ้าเรือถอดหมวกฟางเผยผ้าสีดำคาดปิดตามือขวากดลงบนโครงพินไอ้หนูขึ้นไปที่สูงเป็นตาให้ข้าอาซินหน้าตายแต่ระแวดระวังซ่อนมีดสั้นคู่ใหม่ที่ริบมาจากศพนักฆ่าไว้ข้างหลังทะยานร่างปีนป่ายเสากระโดงขึ้นสู่รังนกจุดสูงสุดจากจุดนั้นเนตรปราณของเขาเบิกกว้างเขามองเห็นเส้นสายลมปราณสีแดงฉานของเรือสลัดและเส้นปราณสีดำทมิฬขนาดใหญ่บนเรือลำใหญ่ที่สุดราชาสลัดน้ำฉลามคลั่งยืนตระหง่านรอยสักรูปฉลามเต็มตัวในมือถือฉมวกคู่ติดโซ่เหล็กอาปราณฆ่าฟันปล้นมันให้หมดฆ่ามันให้เกลี้ยงลำหน้าขวาอาซินตะโกนบอกทิศทางตึงม่ออูเซิงปลดปล่อยปราณสะท้อนวิญญาณคลื่นกำปนาน
คลื่นเสียงสีแดงพุ่งปะทะกาบเรือสลัดลำขวาจนแตกเป็นเสียงเลือดสลัดสาดกระจายระวังฉมวกอาซินตะโกนฉลามคลั่งเวียงฉมวกโซ่เหล็กยักษ์พุ่งทะลวงอากาศเคร่งหม้ออูเซิงตวัดนิ้วสร้างคลื่นกระแทกปะทะฉมวกเหล็กจนเสียทิศทางปักลงบนดาดฟ้าเรือห่างเท้าไปเพียงคืบยิงหน้าซ้ายอาซินตะโกนต่อสลัดระดมยิงธนูไฟหม้ออูเซิงวางมือทาบสายพินที่เหลือดีดออกพร้อมกันตึงเพลนพิน10 ทิศคลื่นทำลายล้างคลื่นเสียงพุ่งทะลวงกระแทกเรือสลัด3 ลำแตกละเอียดเป็นผุยผงบ้าหน้าฉลามคลั่งตกใจสุดขีดอาซินเห็นเส้นปราณสีดำของมันปั่นป่วนด้วยความโกรธเด็กหนุ่มกระโดดลงมาจากรังนกมายืนเคียงข้างอาจารย์มีดสั้นคู่ในมือส่องประกายหยาบข้าจะฆ่าแกฉลามคลั่งคำรามทะยานร่างข้ามกาบเรือเข้าหาทั้งสองหม้ออูเซิงรูพินสกัดการเคลื่อนไหวเปิดช่องให้อาซินพุ่งเสียบมีดคู่ทะลวงปราณสีดำของราชาสลัดจนสิ้นชื่อร่างของมันร่วงหล่นลงสู่สายน้ำเชี่ยกรากทิ้งให้เรือสำเภาแล่นฝ่าพายุไปจนกระทั่งถึงท่าเรือเมืองหน้าด่านในยามโผล่เพลหลังจากผ่านพ้นวิกฤตกลางแม่น้ำนาวาขนสินค้าก็พาทั้งสองมาถึงเมืองหน้าด่านชายแดนบรรยากาศรอบเมืองดูหม่นหมองหม้ออูเซิงและอาซินก้าวเท้าลงจากเรือเดินเข้าสู่ประตูเมืองขนาดใหญ่ทันทีที่ก้าวเข้าสู่เขตเมืองสิ่งแรกที่กระแทกประสาทสัมผัสคือความเงียบตลาดตรงหน้ามีผู้คนเดินจับจ่ายร้านรวงเปิดทำการเกวียนขนสินค้าเคลื่อนตัวแต่กลับไร้ซึ่งเสียงพูดคุยไร้เสียงตะโกนไร้เสียงหัวเราะผู้คนเดินสวนกันอย่างเงียบเฉียบใบหน้าเฉยชาดวงตาเลื่อนลอยราวกับหุ่นเฉิดอาซินรู้สึกขนลุกสู้เนตรปราณของเขามองเห็นกระแสลมปราณในเมืองปั่นป่วนและยุ่งเหยิงหม้ออูเซิงคิ้วขมวดแน่นใบหน้าปรากฏแววเคร่งเครียดกึกเสียงชามตราไก่ตกลงพื้นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวหน้าถอดสีรีบก้มเก็บด้วยความตื่นตระหนกทันใดนั้นบรรยากาศพลันเปลี่ยนไปชาวเมืองบริเวณนั้นชะงักหยุดนิ่งดวงตาเบิกกว้างร่างกายกระตุกเกร็งหันหน้าไปทางพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวอย่างพร้อมเพรียงจ้องมองด้วยสายตาเย็นชาอาฆาตเนตรปราณของอาซินเห็นเส้นสายลมปราณสีเทาหม่นพุ่งทะลวงเข้าสู่จุดชีพจรเทียนจู่ท้ายถอยของชาวเมืองอย่างแม่นยำหม้ออูเซิงสัมผัสได้ถึงคลื่นเสียงความถี่ต่ำที่แผ่วเบาแต่ทรงพลังพวกมันถูกสะกดจิตหากใครทำเสียงดังจะถูกปราณแทรกซึมชายตาบอดนั่งลงบนถนนทันทีปราณสะท้อนวิญญาณกำแพงเสียงเบาตึงเสียงพินแผ่วเบาไร้ทิศทางดังก้องคลื่นเสียงสีแดงอ่อนๆแผ่ขยายก่อตัวเป็นกำแพงเสียงที่มองไม่เห็นสกัดกั้นคลื่นเสียงสะกดจิตสีเทาไม่ให้รุกล้ำเข้ามาคุ้มครองอาซินไว้แกยังไม่ตายงั้นหรือหม้ออูเซิงเสียงเย็นชาดังก้องกดทับลงมาบนหอคอยบัญชาการกลางเมืองร่างของไบหลิงเจ้าเมืองขลุยใบปรากฏอยู่ในชุดบัณฑิตสีขาวในมือถือขลุยหยกขาวไร้รูเป่าแววตาเยือกเย็นอาฆาตจ้องมองลงมาที่ชายตาบอดและเด็กหนุ่มเบื้องล่างอย่างหมาดร้ายสงครามแห่งเสียงไร้สำเนียงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วบนยอดหอคอยบัญชาการไปหลิงจรดขลุยหยกขาวลงบนริมฝีปากอาซินมองเห็นคลื่นพลังงานสีเทาหม่นหมุนวนเป็นเกลียวขยายวงกว้างออกไปทั่วเมืองประดุจใยแมงมุมคลื่นทันทีที่คลื่นสัมผัสร่างชาวเมืองพวกเขาละทิ้งข้าวของหยิบฉวยจอบเสียมมีดพลาเดินหน้ากระดานเข้ามาหาทั้งสองราวกับกองทัพซอมบี้ฆ่ามันเสียงกระซิบผ่านจิตของไปหลิงสั่งการบัดซบหม้ออูเซิงนั่งขัดสมาธินิ้วมือกดสายพินพวกมันเป็นชาวเมืองบริสุทธิ์ข้าลงมือทำร้ายไม่ได้ปราณสะท้อนวิญญาณกำแพงเสียงคุ้มจิตตึงคลื่นเสียงสีแดงแผ่ขยายเป็นโดมผลักดันชาวเมืองไม่ให้เข้าใกล้แต่หม้ออูเซิงต้องเร่งพลังจนเลือดซิบที่มุมปากอาซินรู้ดีว่าอาจารย์ต้านไว้ได้อีกไม่นานเขาจับกระชับมีดสั้นคู่ใบมีดรมดำที่ได้มาจากเลือดสลัดชุดกระสอบป่านถูกรัดด้วยเศษหนังป้องกันจุดสำคัญเนตรหนุ่มจ้องมองไปที่หอคอยบัญชาการแหล่งกำเนิดคลื่นเสียงสีเทายากอาซินตะโกนกึกก้องพุ่งทะยานฝ่าฝูงซอมบี้ด้วยความเร็วสุดๆเขาไม่ใช้มีดทำร้ายใครแต่ใช้วิชาตัวเบาคือโดดถีบและเหยียบย่ำบนบ่าของชาวเมืองเปิดทางเนตรปราณจดจ่อหลบหลีกการโจมตีอย่างไร้ทิศทางอาซินพุ่งทะยานปีนป่ายขึ้นสู่หอคอยบัญชาการไปหลิงชะงักไอ้หนูสารเลว
เขาเร่งพลังสะกดจิตคลื่นเสียงสีเทาบีบอัดเป็นใบมีดพุ่งเข้าหาอาซินหลบหลีกอย่างเฉียดฉิวทะยานร่างเข้าหาไปหลิงมีดสั้นคู่พุ่งตรงไปที่เป้าหมายเคร่งงองไปหลิงใช้ขลุ่ยรับการโจมตีอาซินรัวมีดสั้นโจมตีอย่างต่อเนื่องแววตาดุดันจ้องมองจุดอ่อนเป้าหมายไม่ใช่ตัวไปหลิงแต่คือขลุ่ยชั่วเพลงมีดสั้นตวัดตัดผ่านสายลมแทงสวนเข้าที่ด้ามขลุ่ยยกจนแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยคลื่นเสียงสีเทาดับวูบลงทันทีชาวเมืองสะดุ้งสุดตัวหล้มตึงลงพื้นสลบสลายไปหลิงกระอักเลือดปราณแตกกระจายปางตายหม่ออูเซิงที่เบื้องล่างตะโกนบอกอาซินให้หมอบลงก่อนจะบรรเลงเพลงพินรุนแรงที่สุดพินสถานวิญญาณ10 ทิศคลื่นทำลายล้างตึงคลื่นเสียงสีแดงระเบิดออกกวาดหอคอยบัญชาการจนพังทลายเป็นฝุ่นละอองอาซินกระโดดลงจากซากหอคอยลงมายืนเคียงข้างอาจารย์เสียงพินที่บ้าคลั่งของอาจารย์บดบังวิถีมีดอันเฉียบคมของศิษย์ทว่าหม่ออูเซิงบาดเจ็บสาหัสจากการฝืนใช้พลังพวกเขาไม่มีเวลาพักต้องรีบมุ่งหน้าสู่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาคนรักษาและซ่อมพินที่พังทลายลมหนาวบนยอดเขาเสียดกระดูกพัดกันโชกหมอกสีขาวขุ่นลอยปกคลุมหม่ออูเซิงย่างก้าวอย่างยากลำบากเลือดสีคล้ำซึมมุมปากพิน6 สายถูกแบกไว้อย่างทนุถนอมอาซินคอยพยุงร่างอาจารย์อย่างเงียบงันมีดสั้นคู่เก็บเข้าฝักแววตาหมาป่ายังคงตื่นตัวเบื้องหน้าคืออารามหินผาสลักเข้าไปในเนื้อภูเขาอาซินผลักบานประตูหนักอึ้งเปิดออกทันทีที่ก้าวพ้นธรณีประตูเนตรปราณของอาซินเบิกกว้างสุดขีดอารามไม่ได้มืดมิดแต่มันสว่างไสวเจิดจ้าไปด้วยออร่าลมปราณสีทองบริสุทธิ์ลึกล้ำและหนักแน่นประดุจขุนเขากดทับทำเอาอาซินเข้าสุดหายใจแทบไม่ออกกลางโถงร่างของหลวงจีนเท่าเทียนหมิงนั่งขัดสมาธิรูปร่างผอมแห้งใบหน้าซีกซ้ายถูกไฟลวกดวงตาปิดสนิทข้างกายมีไม้เท้าไม้ไผ่กลิ่นขาวเลือดคลุ้งไปถึงตีนเขาไม่ได้พบกันเสียนานนะอูเซิงหม่ออูเซิงคุกเข่าศิษย์อกตัญญูนำความวุ่นวายมาหาท่านอาจารย์เทียนหมิงหันไปทางอาซินเด็กคนนี้มีกลิ่นอายสุนัขป่าในกองเพลิงข้าจะขอทดสอบว่าเด็กนี่มีคุณสมบัติพอจะแบกรับความตายไว้บนบ่าหรือไม่ตึงหลวงจีนเท่ากระแทกไม้เท้าลงพื้นคลื่นพลังสีทองระเบิดออกกลายร่างเป็นมังกรทองยักษ์พุ่งเข้าใส่ร่างอาซินมันคือแรงกดดันทางจิตวิญญาณมุ่งบทขยี้เจตจำนงอักอาซินกระเด็นถอยหลังภาพหลอนแห่งความตายลังไหลเข้ามายอมแพ้ซะไอ้หนูทิ้งมีดของเจ้าแล้วข้าจะลบความทรงจำเสียงเทียนหมิงดังก้องอาซินหน้าตายกัดริมฝีปากจนเลือดสิบเขามองเห็นหม้ออูเซิงที่บาดเจ็บข้าจะไม่กลับไปเป็นหมาข้างถนนอีกอาซินคำรามในลำคอแววตาแปลเปลี่ยนเป็นความดุร้ายชักมีดสั้นคู่ออกมาพุ่งทะยานสวนแรงกดดันสีทองสับเท้าก้าวไปยืนขวางเบื้องหน้าหม้ออูเซิงโฮกเขาคำรามยกมีดตั้งรับแววตาเด็ดเดี่ยวจ้องเขม็งทะลุพลังสีทองไม้เท้าไม้ไผ่หยุดชะงักห่างหน้าผากอาซินเพียง1 องคุลีออร่าสีทองสลายตัวไปเทียนหมิงคลี่ยิ้มจิตใจดุจหมาป่าสอบผ่านอูเซิงเจ้าได้สิทธิ์ที่ดีเทียนหมิงหยิบกล่องไม้ส่งให้หม้ออูเซิงในนี้คือสายพินเส้นเอ็นมังกรซ่อมอาวุธของเจ้าซะเพราะเวลาพักผ่อนของพวกเจ้าหมดลงแล้วอาซินหันขวับไปมองหน้าต่างท้องฟ้ายามราตรีถูกย้อมด้วยสีส้มแดงของเปลวเพลิงกองทัพกบฏพยัคฆ์ทมิฬพวกมันมาถึงตีนเขาแล้วเทียนหมิงกล่าวหม่ออูเซิงประกอบสายพินเอ็นมังกรลุกขึ้นยืนแผลงรังสีอำมหิตงั้นก็ให้พวกมันขึ้นมาพร้อมหรือยังไอ้หนูอาซินควงมีดสั้นคู่แววตาหมาป่าจ้องมองออกไปนอกอารามพร้อมสำหรับสงครามค่ำคืนอันเงียบสงบมลายหายไปท้องฟ้าถูกฉาบด้วยสีส้มแดงฉานแสงไฟจะคบเพลิงนับพันเล่มของกองทัพกบฏพยัคฆ์ทมิฬล้อมรอบตีนเขาไว้ทุกทิศทางเสียงกลองศึกดังกึกก้องสะเทือนเลื่อนลั่นณลานหินหน้าประตูอารามหม้ออูเซิงยืนตระหง่านราวกับเทพเจ้าแห่งสงครามผ้าปิดตาผลิวไหวตามแรงลมปราณผินไม้ที่ได้รับการซ่อมแซมสมบูรณ์สายเอ็นลมมังกรส่องประกายสีเงินหยวงแผ่รังสีอำมหิตจนอากาศบิดเบี้ยวเบื้องหน้าคืออาซินในท่าเตรียมพร้อมมีดสั้นคู่ส่องประกายเย็นเยียบ
เนตรปราณมองเห็นเส้นสายลมปราณสีแดงฉานนับพันสายของกองทัพแห่งความตาย ฟุบเปรี้ยงลูกธนูไฟนับร้อยพุ่งแหวกอากาศประดุจหาฝนเพลิงมุ่งหมายเผาอารามให้เป็นจุนหม้ออูซึงวางมือทาบลงบนสายพินเอ็นลมมังกรทั้ง7ดีดออกพร้อมกันด้วยพลังวัดสูงสุดปราณสะท้อนวิญญาณ10 ทิศม่านเสียงมังกรพิโรธตึงเสียงพินกำปนาตสถานฟ้าคลื่นเสียงสีเลือดระเบิดออกก่อตัวเป็นโดมพลังงานรูปมังกรทะยานฟ้าปะทะกับหาฝนธนูไฟกลางอากาศตูมตูมธนูไฟระเบิดกลายเป็นหาฝนเพลิงร่วงหล่นใส่กองทัพกบฏเบื้องล่างแตกพ่ายโอลหม่านบุกเข้าไปรองแม่ทัพกรงเล็บแหลกขี่ม้าหุ้มเกราะหนักทะยานนำหน้าแบกธนูเล็บยักษ์ใบหน้าโหดเหี้ยมไอ้หนูเปิดทางหม้ออูเซิงตะโกนอาซินทะยานร่างออกไปราวลูกธนูพุ่งเข้าหากองทัพกบฏเนตรปราณมองเห็นเส้นสายจุดอ่อนเขาใช้ความไวสับมีดสั้นตัดฉะโจมตีอย่างแม่นยำเลือดสาดกระจายย้อมผืนหินเขาไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้อาจารย์คอยทำหน้าที่แนวหน้าบทขจี้ศัตรูหม้ออูเซิงนั่งขัดสมาธิบรรเลงเพลงพินดุดันที่สุดคลื่นเสียงสายเอ็นลมมังกรพุ่งทะลวงสังหารทหารกบฏนับ10ในคราเดียวเคร่งเคร่งอาซินปะทะกับรองแน่ทัพกรงเล็บแหลกใช้ความไวหลบหลีกและเสียบมีดเข้าตามข้อต่อชุดเกราะการต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนานท่ามกลางกองศพและทะเลเพลิงการประสานงานของเสียงพินบ้าคลั่งและวิถีมีดเฉียบคมไร้ที่ปลิกทันใดนั้นเปรี้ยงเปรี้ยงเสียงฟ้าผ่าดังกึกก้องพร้อมฝนเทกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งดับเปลวเพลิงและชะล้างคราบเลือดกองทัพกบฏที่เหลือรอดหวาดกลัวในพลังของปรมาจารย์ตาบอดและเด็กหนุ่มเนตรปราณจนต้องล่าถอยร่นลงเขาไปในที่สุดถอยก่อนรองแม่ทัพกรงเล็บแหลกตะโกนอย่างขัดใจหม้ออูเซิงและอาซินยืนตระหง่านหน้าอารามสภาพเต็มไปด้วยบาดแผลแต่แววตายังคงแน่วแน่และดุดันพวกเขาสามารถต้านทานกองทัพนับพันไว้ได้แผ่นดินยังไม่ลุกเป็นไฟในคืนนี้การปรุงโอสถระดับเทพต้องอาศัยทั้งสมุนไพรล้ำค่าและความเพียรพยายามเช่นเดียวกับการสร้างสรรค์ผลงานในช่อง The Jian Studio ของเราครับหากท่านจอมยุทธชื่นชอบการเดินทางในโลกยุทธภพแห่งนี้และอยากร่วมสนับสนุนเป็นค่าสมุนไพรหรือค่ากาแฟให้กับข้าน้อยท่านสามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงเคล็ดวิชาและรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครในอนาคต